Hello， 大家，灵魂重生第2集。我们命运多舛的 Cam 在上一集才刚见到灵巫师而已，马上就要来迎接一个刺激的夜晚了。是的，植物大战僵尸一触即发，我们就赶快来看看这个刺激的夜晚狂欢会如何度过吧。又回到了小时候。这是小时候的灵巫师啊，所以他们小时候见过面。这个不就是小时候帮 Cam 处理事情的那位大师吗？哇！ถอนมัวถอนพุทถอนทาถอน啊！你师傅在做法，你为什么要躲起来？ว่าไงน้องเขาสิตายบ่เจ้ากรรมในเวรของบักน้อยนั่นน่ะแม่แต่กูยังเอาบ่อยู่โอ้แม้แต่พ่อใหญ่ก็ซอยเขาบ่ได้บักน้อยๆนั่นน่ะมันยังสิมีอายุยาวเป็นอีก10 ปีโดนกว่ากูอีกแต่กว่าจิหอดข้าวมันเนาะตอนนั้นกูก็คือสิบ่อยู่แล้วล่ะถึงตอนนั้นค่อยสิซอยน้องเขาเองอ่ะกูบอกมึงหลายเทื่อแล้วให้คล้องตัวเป็นหมอถ้ำสายขาวคอยปกป้องดูแลหมู่บ้านของเฮาหมอสายดำแบบกูไปยุ่งกับเรื่องพวกนั้นก็จนแม่มึงก็ตายไปคนแล้วอ่าสัญญากับปูว่าสิบ่ไปยุ่งเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรไผเด็ดขาดคอยสัญญา都言而无信的，10几年后就去插手了。他师傅的意思也不是不希望他去帮助人啊，只是不希望他的徒弟也跟他一样去干涉其他人的事情，结果导致自己身边的人受害，导致自己受到了一些反噬。好了，帕兰，既然你们是命中注定的，那你就尽全力帮他吧。哇，这个结果这屏障其实也不能直接把他们给杀了哎，只是阻挡他们进来而已，治标不治本哎，拖得过一时，拖得过一世吗？ส่งไอ้เด็กคนนั้นมาให้กูเสียดีๆแล้วกูจักปล่อยทุกคนไปเด็กคนนั้นไปทำอะไรให้ปล่อยเขาไปไม่ได้หรอ哦，他们这样可以沟通哦。ไม่ใช่เรื่องที่มึงจักต้องรู้ปู่ของมึงทำอะไรกูไม่ได้เด็กปากไม่สิ้นสินน้ำนมเส้นมึงอย่าได้อาจมาต่อกรกับกู原来那是他爷爷啊กูจักทรมานมันไปจนกว่าจะถึงเวลาที่กูต้องการมึงฝืนชะตามันไม่ได้ดอกเตรียมตัวให้พร้อมหลังจากสวดชุมนุมเทวดากูจะกล่าวอัญเชิญ哦，连你都在帮忙念咒语，要不要窗户关起来啊？有没有用？ข้าพเจ้านายพระเนืองเดชขออัญเชิญอำนาจแห่งครูบาอาจารย์เทพเทวดาที่คุ้มครองข้าพเจ้าทุกพระองค์ขอจงปกปักปกป้องคุ้มครองชีวิตตัวข้าพเจ้ารวมทั้งชีวิตของคนในหมู่บ้านแห่งนี้ให้ปลอดภัยอย่าได้มีอันตรายใดๆมาก้ำกายด้วยเถิด不知道这样子请神是不是需要什么代价？哇，真的有用哎！问题是对付得了这个小鬼，对付得了那个大将吗？哇，大家都淋雨淋得好湿哦。所以这一波算是暂时平息了吗？唉，多少人的辛苦才换来他安稳入睡啊！哇，我就知道一定对他有伤害的。ทำไมจึงมีไอ้อื่นยื่นหน้ามาเสือกยิ่งหนัก哦，
所以这个大将今晚没有亲自出手啦。你还会穿这种衣服哦？ ต้องขอโทษที่เมื่อคืนทำให้พ่อครูลำบากด้วยนะครับ ไอ้ที่สวมอยู่อะเอาออกมา 让你想起你爷爷是不是？哎，你也有一个一样的。 ตะกรุดพ่อใหญ่กูมีแค่2 อันบนโลก พ่อครูเสกอะเป็นปู่ของพ่อครู เป็นหมอทำเหมือนกันนี่แหละ ตอนเด็กๆ เราเคยมาที่นี่ แล้วพ่อครูเสกก็ช่วยชีวิตเราไว้ แล้วตอนนี้พ่อครูเสกอยู่ที่ไหนล่ะครับ 不会是为了救他才过世的吧？应该没有吧？15年前，他爷爷当时感觉就已经知道自己大寿将至 ขอบ 了。 คุณนะครับ ที่ทำให้ผมมีชีวิตมาจนทุกวันนี้ 虽然，但是爷爷的牌位这么小吗？当然，牌位大小都只是虚礼啦，只是总觉得祭拜这么重要的长辈的，还是得放在一个比较正式一点的地方。 แล้วพ่อแม่ของพ่อครูล่ะครับ เสียไปนานแล้ว ก่อนพ่อใหญ่กูอีก Cam 真的是好有爱心哦， พ่อครูก็คงผ่านเรื่องลำบากมาเหมือนกันสินะครับ 人家都当他是尊敬的领悟师，只有他看出他作为人所需要的情感。 ถอดออกมา เดี๋ยวเปลี่ยนสายให้ ของเราน่าจะเสร็จแล้วแหละใช่ไหม ถามจริง ดอกบัวนี่ก็สีแปลกๆไหมอ่ะ แกว่าไง 你们大学生来这边就做这些志工活动， นี่คือครึ่งวันแกว่าได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย สวยมากอ่ะ 真的哦。 พอดีว่าเราเล่งมือสุดๆเลยอะดูภาพของแพรใหม่ดิ สวยมากเลยเนอะ การบาลานซ์สีคือทำได้ดีมากเลยอะ เห็นรูปที่เข็มวาดยังนู่นสวยมาก 所以他们是美术专业的吗？ รูปนี้ดูละเอียดมากเลยครับ โดยเฉพาะผู้หญิงในรูป 啊， ใบหน้าดูอ่อนโยนมากเลยครับ 哇哦， เราเอาแบบมาจากรูปของแม่เราอะ 嗯，厉害哦，一眼就看出了画中的感情。 คุณเขม ไม่ได้อยู่กับคุณแม่แล้วสินะครับ ขอโทษที่ปากพร่อยครับ ไม่ชานลุกขึ้น โอ้ยแกนี่ก็เวอร์อีกคนนึงแล้วนะ 好啦，这部诗也是一种打破尴尬的方式。 ผมชาญวิทย์จิตวิทยาปี 3 ครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับคุณเขม 哦，我还以为你有需要可以跟我讲。 สวยมากเลยครับแพร แพรไม่ได้ว่าทั้งหมดหรอกเต นี่ฝีมือคุณศิลปินเอกเข็มจีลา คนนี้ไงมึง ที่เขาว่าเป็นผู้ชายแต่ชื่อเหมือนผู้หญิงไง เอาจริงถ้าบอกเป็นทอมก็เชื่อเนี่ย สวยขนาดนี้ จริงเพื่อน 真的是哦，才有人这样讲话的啦。 การวิจารณ์รูปลักษณ์แล้วก็เพศสภาวะของคนอื่นน่ะมันไม่สมควรทำหรือเปล่าครับ คิดซะว่าเป็นคำชมนะมึง มีอะไรให้ช่วยก็บอก 你们闭嘴可能就是最大的帮忙。 มึงเอามือออกใหญ่เข็มเลยเว้ย มึงลองนั้นเลย เดี๋ยวกูลงไปเช็คบินเรียงตัว นี่เราว่าถ้าพวกเตทำงานกันเสร็จแล้วอะไปช่วยตรงนู้นดีกว่าเนาะ ไปดิ 真的，怎么每个脾气都这么冲啊？还是女生有智慧，大事化小，小事化了。 มันทำอะไรมึงบ้าเข็มทรงอย่างนักเลงไม่แน่จริงนี่หว่า ใครกันแน่ที่ทรงนักเลง 一来就要威胁人，这更像流 เขา 氓。 แค่มาทักทายอะเจด แล้วนี่ใคร เพื่อนใหม่อีกเหรอ 是你的未来的对象。 ผมก็ยืนอยู่ตรงนี้ ไม่ถามเองละครับ ถ้าอยากรู้จักใคร ก็ต้องแนะนำตัวก่อนหรือเปล่า เอ้ากวนตีนละ ใครอยากรู้จักมึง 果然很有缘分哦，这个第一次见面的方式。 ชาญ ปีเดียวกับพวกเรา 哦，你们也大三哦。 ส่วนนี้เจดก็รู้จักกันไว้ก็ดีกว่านะ เนอะ 不是冤家不聚头啊。 นานๆทีจะได้นั่งโกงกับเด็ก มวนเดนะ ๆ อีแหละเอากับแก้มาเพิ่มนะมึงสิเบิร์ดแล้วเนี่ย มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะ ไงอันนี้ก็ของดีเมืองอุบลเมียพี่ทำเอง พวกผมคง
โกงกันจนซอดแจ้งจริงๆพี่แรกไปนอนก่อนก็ได้พี่ผมเกรงใจ เฮ้ยให้มันเฝ้าอยู่นี่ละเพื่อเรียกไส้มัน 哦，让他在那边随时伺候他哎。 พี่นอนดึก แต่ว่าก็อย่าพากันกินเยอะนะ เห็นว่าพรุ่งนี้จะทำงานกันแต่เช้าใช่ไหม 干嘛、ชนดีกว่าพี่ 连那几个弟弟都看出不对劲了。你看你在客人面前都敢这样对老婆。哦，你说为什么鬼怪不去收掉这种人，偏偏一直在对付 Cam 这么善良的人？话说他们几个不也是大学生吗？怎么会跟当地人这样认识 ？Oh my god！ 我就知道关起门来一定对他老婆更凶。 กูเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหาเงินมาให้มึงแถมมึงยังมีหน้ามาสั่งกูอีกบ่ 哇！还有这段支线故事啊，支线剧情。 กูเห็นพี่วอนแม่งข้างอย่างกับผีเข้าแม่งตีเมียเป็นกระสอบทรายเลย พี่วอนที่เอาเครื่องมือช่างมาให้เราอะนะ 你们小声一点吧！你确定附近没有人认识他吗？ บ้า ไม่ใช่หรอก พี่เขาเป็นคนดีสไตล์ แล้วเมื่อเช้ากูเห็นเขาปกติดีกับเมียอยู่เลยกว่ามึงมั่วอะไรผู 你们一起喝酒都没有看到那一位哥哥在瞪他吗？ ใครเขาจะไปตีกันต่อหน้าแขกล่ะ ถ้าเห็นจริงๆอ่ะ ก็ควรบอกผู้ใหญ่ ผู้แกนอนบ้านเขาอ่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องมึงด้วย 怎么这么冲啊？ เฉยๆนั่งลง มึงจะไปยุ่งเรื่องของเขาทำไมวะ มึงอย่าลืมนะเว้ย มึงมาที่นี่เพื่ออะไร รู้แล้วนะ 你要不是第一天认识 Cam， 不去管这些事，就不是他了嘛。 แล้วไม่มีโอกาสได้คุยกับพ่อครูเลยด้วยซ้ำอ่ะ มันจะไปยากอะไรอ่ะ นี่ครับ 什么意思？ ผมอยากตอบแทนพ่อครูที่ช่วยเปลี่ยนสายสร้อยให้เมื่อวันก่อนนะครับ 你为什么这么想见他呀？ ก็พอกินได้อะ 那就是好吃啦。 ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มให้มันยุ่งยาก เสื้อเลอะก็ไปเปลี่ยนปะ ครับ 哎呦，看来是蛮好吃的哦。那也傲娇哎，还是他作为灵巫师，他必须要在外人面前树立起那种威严。 กินเสร็จเกลี้ยงเลย ไหนบอกว่าแค่พอกินได้ไง 你的傲娇完全瞒不住他。 ผมขอเวลาสักหน่อยได้ไหมครับ มีเวลาว่างขนาดนั้นเลยเหรอ ที่ค่ายอาสาเขาไม่มีอะไรให้ทำหรอ ไหนๆพ่อครูเสกก็เคยช่วยผมไว้ ท่านน่าจะทิ้งวิธีแก้คำสาปของผมไว้บ้างนะครับ พ่อใหญ่กูนี่แหละเป็นคนกำชับไว้ ว่าไม่ให้ยุ่งกับเจ้ากรรมนายเวรคนอื่น กูพูดแค่นี้มึงพอเข้าใจนะ นะ ผมขอร้องอะ Jet 叫他演的戏派上用场了。 อย่าทำแบบนี้เลย 别这样，我会心软。 มึงจะให้กูผิดคำสัญญากับพ่อใหญ่เพื่อมึงเหรอ 可是你昨晚不是就已经插手了吗？ อาจจะฟังดูเห็นแก่ตัว แต่ผมคิดว่าพ่อครูคงทนไม่ไหวหรอกใช่ไหมครับ ที่เห็นคนเดือดร้อน Cam 是算是蛮敏锐的，在这方面可以看到别人的情绪。突然在演这80多年前的故事，这是他的前世是吧？ คุณจ๊ะ อยู่ข้างบนนี้จ้ะ คุณช่วยหาบันไดมาให้ฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ 你是怎么上去的啊？ ฉันลงไปไม่ได้อะจ้ะ 这个高度直接跳下来也摔不死啦，甚至都不会摔伤，下面还是草地嘞。 นี่แมวคุณเหรอครับ ไม่ใช่ค่ะ แมวที่ไหนก็ไม่รู้ค่ะ แต่ว่ามันติดอยู่บนนั้น 这么善良，所以这位是 Cam 的前世吧？你心动 นี่คุณปีนไปช่วยแมว จนตัวเองติดอยู่บนต้นไม้แล้ว ฉันก็ห่วงแต่จะช่วยมันจนลืมนึกถึงตัวเองไป คุณเองก็รีบช่วยฉันเหมือนกัน ตอนคุณเงยหน้าขึ้นมา หน้าคุณดูตกใจมากเหมือนกันนะคะ 所以一个是显性的善良，另一个是隐性的善良啦。
พวัตครับพวัตวงศ์ประดิษฐ์ ฉันเข็ม 哎呦， เข็มมิกาจ้ะ 果然。哎，林巫师，你是有前世的记忆吗？还是你们根本是同一个人？所以灵魂重生是这个意思吧？ คอยสมหน้าตั้งครบทุกบานแล้วเด้อพ่อครูคอยไปก่อนเด้อ 嗯，怎么了？这样有什么不对劲吗？我看不太出什么。当然，我们知道这男的有问题，只是他怎么看出有问题？哦，原来是那 กูเห็น 方 พี่ 面 ว 有 อน 问 แม่ง 题 ข้างอย่างกับผีเข้าแม่งตีเมียเป็นกระสอบทรายเลย มึงฟังนะ เรื่องมึง ครู อะ ครับ เป็นไม่ได้ไหมครับ พี่วอนเขาจะโดนผีสิงอยู่ Cam 都看出来了，灵巫师怎么可能不知道？ ที่นี่เราอยู่กับธรรมชาติอยู่กับวิญญาณเป็นเรื่องปกติ ไม่เป็นไรครับ Cam 他看到别人有困难，甚至都忘了自己原本要求助自己的事。而我觉得灵巫师他可能有点，就是觉得这种事情太多了，如果每个都要救他，救不过来，所以干脆就说这是大自然的规律，这样子让自己开解啦。 เราเหลือบ่คืนนี้ไอ้วาสิต่อจากหน่อย แต่ว่าไอ้ายกันกินเราด้วย พี่วอนครับ พี่วอน 确实，这样看起来，那个男的不像是控制不了情绪揍老婆，那个面无表情的打人，真的有点奇怪。 พี่ลืมไว้อะครับ ขอบใจมาก มากันหลายคนเลยเนี่ย พวกแต่พูดถึงแหนมพี่ได้ให้ฟังบ่อยมากเลยอะครับ ก็เลยว่าจะแวะมาขอแบ่งไปกินสักหน่อยอะครับ 放心不下，然后找个借口过来。 มึงตามแล้วทำไมวะ คุณเขียนเขาชวนผมครับ ไม่เกี่ยวกับคุณ ไม่เอาไปแบ่งกันกินนะ พี่ได้ครับ ไปโดนอะไรมาเหรอครับ 哦，พี่ล้ม 没办法哈，当事人如果不说，也没办法逼他。 จะถึงพี่วอนเขาไปตีเมียจริงๆมันก็เรื่องของเขาปะ แล้วถ้าเขาโดนสิงจริงๆอะ โดนสิงอะไรครับ สิงห์บุรีมั้ง มึงก็อีกคนในเข็ม สิงเสริงเลยมึง 不把事情告诉外人哈。 กูถามอีหลีนะมึงเครียดบ่ 他应该是被灵巫师派来试探的吧，看看是不是真的有鬼魂方面的问题。 มันสิไปมีปัญหาอย่างไรใช้ 嗯，不对，怎么是你？ อีแหล่เมียมึงอะยังหากันดีอยู่ป่ะผัวเมียกันนี่นะทะเลาะกันเป็นเรื่องธรรมดา กูก็อีแก้วทะเลาะกันบ่อยเลย แต่เฮาบ่สมควรตบตีเด้ ผู้ใดน่ะ 不是他发出的声音吧？那个看起来是很刻意在敲打一些器具的声音呢，应该不是他不小心发出来的声音吧？ ป้าแก้วให้มาตามนะครับ ลุงเข้าใจแล้วเดี๋ยวลุงไป ขอบใจหลายเด้อ เมียพี่บอก แกให้มาฟ้องลุงชัยเหรอ เฮ้ย บักวอน มึงใจเย็น มึงสิเป็นลูกกับเด็กมันอย่างวะ ที่เจ้าเอิญคอยมาถึงนี่ แปลว่าเจ้าเขาคางอีแล่มันนั่นบ่ เฮ้ย จริงเหรอ แล้ว 哎， พี่วอนเขาเป็นยังไงบ้างอะ 我觉得那个大树跟찬做事也有点冲动哦。 กูก็บอกแล้วไงว่าอย่าไปยุ่งเรื่องของเขา 现在也不是他们多管闲事才造成的啊。 แต่ถ้ามึงจะไป กูไปด้วย 果果担心你们的安危，这边也有个人在担心你们的安危。啊，没时间伤心了呀，赶紧振作起来，保护自己啊！ อีแล่อีแล่มึงหยุดสาย กูสิเฮ็ดให้มึง ไปฟ้องผู้ใดบ่ได้อีกเลย ฆ่ามันให้หมด 哦， ฆ่ามันให้หมด 他也听到 กู 了 จะ。ฆ่ามันให้หมด ไม่ได้ตั้งจับสับปะรดกับทำอะไรนะลุงกับปราบผีเนี่ยนี่เขาบอกว่าลุงไม่ได้ตั้งจับสับปะรดกับจะมีมันเขาบอกว่า สาวถอยไหนสาวเถอะ 为什么？ พี่ไม่ได้เข่าบอกวอนหรอก เพราะว่าคนที่ถูกสิงคืออินเน่ 哈？哈？
啊，这个鬼你附身在他身上就让他挨打哦。 กูจะฆ่าพวกมึงให้หมดอีแร่มันเก่งนะ อดทนมึงมาได้ตั้งนาน ผมกลับมาแล้วครับ มีอะไรกินไหมครับ 又有这无辜的小羊就这样冲进来，那你们两个也是，什么都没准备就准备过去送死吗？这么远哦，还要骑这个这么偏僻的小路森林。 มีอะไรเหรอเจดเราผ่านกอไผ่นี้มาตั้งหลายรอบแล้วนี่ 哦，难怪才想说怎么这么远。 เราโดนเล่นแล้วไง 所以这不单纯只是一个恶作剧的鬼耶，完全就是在下一盘大棋设计这些人的。 ไอ้เข็ม 这件是看不到的。果然呢，放不下他们，默默在这边发功。 เลือกเอาเสียสิว่ามึงจะช่วยใคร 哦，他只能2选1帮其中一边呐、啊。 อย่าให้เด็กสิเลยให้ขอโทษ สายไปแล้ว แร่อย่า 嗯，点不着。哦，你居然还亲自动身过来。 มึงเลือกมาที่นี่ แสดงว่าแม่นายคงได้ตัวไอ้เด็กนั่นแล้วละสิ มึงออกจากร่างอีแร่ไปซะ อีแร่มันอยากฆ่าไอ้ผัวเวรนี่มาตั้งนานแล้ว กูก็แค่สนองมัน มันก็เรื่องของเขา มึงอย่าก่อเวรก่อกรรมที่ไม่ได้เกี่ยวกับมึง แล้วไอ้พวกที่มันก่อเวรกับแม่นายของกูเล่า มันได้รับกรรมบ้างหรือ 那也干那孩子什么事？你也是，你对付那个无关的无关的大叔干嘛？还有那群无关的大学生。 พี่แร่ครับ 哦， มึงอย่าดูถูกกูกับลูกศิษย์กูนะ 哦，所以他们靠自己的能力脱险了。 มึงฟังกูเด้อ มึงต้องซอยมันให้ได้ กูสิให้มึงเห็นผีได้จะเข้า ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับมึง 哦，原来如此。 พี่เกดสู้ 问题是看得到就有用吗？你一定要能看到才能做这些仪式吗？嗯？哦，那个又出现了。ใครวะ 那位好兄弟居然还会在危急关头出来帮他。都是汽油味是吧？ อีแร่ลางนี่ล่อมึงอยู่ อีแร่มันไม่กลับมาแล้ว ใครจะอยากอยู่ อยู่กับผัวที่เป็นหนี้วันๆกินแล้วซ้อมแต่เมีย เพยขาตลาดปฏิ 哦， แร่ไอ้ผิดเองไอ้ขอโทษ ยกโทษให้ไอ้ด้วย 所以到头来，这男的是真的欠债又家暴，只有在这种生死关头才会反省哈。 ที่พี่แรกกับพี่วอนกลับมารักกันได้เนี่ยเพราะพ่อครูเลยครับ มันไม่ง่ายขนาดนั้น ถึงมันจะให้อภัย มันก็เปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้หรอก 嗯， แต่พี่วอนเขาก็สัญญาแล้วนี่ครับ 誓言是可以打破的啊！你眼前不就有一个打破了自己跟爷爷誓言的人吗？ แต่เขาก็น่าจะกำลังพยายามกันอยู่นะครับยังไงเขา2 คนก็รักกันอยู่นี่ แค่ความรักอย่างเดียว มันไม่ได้มากพอให้อยู่ด้วยกันง่ายๆหรอก 嗯， ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ปัญหา จะอยู่ด้วยกันไปทำไม 这林巫师也是年纪轻轻就看了很多了吧？他大概也是替人解决过很多次问题，但是不一定每次都有好结果的。 แล้วที่พ่อครูยอมช่วยพี่วอนกับพี่แร่แต่ไม่ยอมช่วยผม เพียงแค่เพราะว่าผมไม่ใช่คนของหมู่บ้านนี้แหละครับ หน้าที่กูคือดูแลคนในหมู่บ้าน ผมจะทำให้พ่อครูเลิกมองผมเป็นคนนอกให้ได้ครับ 你知道这句话什么意思吗？啊？没事发生吧？还是只是林巫师你听到他这句话吓到了？还是前世的 Cam 对他讲过的类似的话？ ค่อย 这个枪是最惨的。 ๆไปเฮ็ดอีหยังก็ไม่ได้อ้าย เรื่องนั้นค่อยว่ากัน ตอนนี้นะ
ไอ้ชาตินี้มันพักก่อน 干嘛？看出了这两个人一些微妙的化学反应吗 เองบอกต้องห่วง มันบอกเป็นหยังดอก คอยจะเป็นห่วงมันที่อย่างล่ะ มันเป็นยุงเรื่องของพระเจ้าเอง 所有人都看出来了啦。 สวัสดีเด้อ 所以他真的要洗心革面吗？ บอกว่าจะเข้าไปทำงานในเมืองสักพักหนึ่งหาเงินใช้หนี้ 啊，也好。 เห็นไหมล่ะ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น 可是我觉得这确实就像 Cam 说的啊，至少他们有在努力啊。 สรุปผีที่เขาแรกคือเจ้ากรรมนายเวรของไอ้เข็มแม่นบอก 不是， มันส่งผีบริวารมาทำร้ายคนในหมู่บ้าน ขอโทษครับ 不是你的错啊。 ผีมันก็แค่เร่งเจตจำนงร้ายให้แสดงตัว 嗯， ยังไงสักวันไอวอนกับไอ้แร่มันก็ต้องเกิดเรื่องกันอยู่ดีพ่อครูหมายถึงมึงไม่ต้องคิดมากหรอก ไม่ใช่ความผิดมึง 翻译成白话文。 พ่อครูพอมีวิธีทำให้ผมเห็นผีเหมือนเมื่อคืนอีกไหมครับ ผมยังอยากซัดกับผีต่ออยู่เลย 什么啦？你是想要可以保护 Cam 吧？ เมื่อคืนมีผีที่ไหนโผล่มาช่วยเข็มด้วยไม่รู้ครับ 不知道是不是前世认识的 เห็ 人？ นแวบๆเหมือนจะเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีกากี 哦，他跑过来找他们。哦，对，他的项链。被施法，所以这鬼也赶紧逃走。哈，你还直接跟他面对面，不怕死？ ที่วัด 还是老熟人，果然。他当时听到 Jet 形容这个鬼的样子，表情就不太对了。所以 Cam 跟帕兰是上一世的爱人，而从这一集来看，帕兰似乎还记得上一世的事情，所以他的灵魂可能真的是直接穿越到这个时代这具身体里来的，而 Cam 是真的经过轮回转世的，所以他不记得上一世的事情了。不知道是什么原因让帕兰对于很多事情无动于衷，明明内心就很想要去帮人，也知道自己的能力是有机会可以帮到人的，但他就是选择拒绝。虽然他到最后都还是选择出手帮忙了，也许上一世还曾经发生过些什么吧，我们还不知道。毕竟小时候的他，那可是信誓旦旦的对爷爷说：“我也要去救那个小孩的。”这中间一定是有发生过什么事情，才让他变成现在这个样子的。也许他就是曾经满腔热切的想要去救人，结果最后没有救回来，才导致他现在在面对类似的事情，面对需要帮助的人，他倾向选择不出手，不想给自己任何希望，也不想给他人任何希望，那就不会失望。看来又是个冰山美人啊，需要看这颗小太阳来温暖他，融化他。我们就继续来看看这些角色还会经历什么样的冒险以及成长。下次见，拜拜。